Good before evening ครับสวัสดีก่อนค่ำนะฮะพอดีผมมาเที่ยวลัดลานิดนึงลัดลานะตามภาษาคนแก่ที่อยู่คนเดียวนะฮะที่ตรงนี้ผมเคยมาแล้วแล้วเคยทำคอนเทนต์แล้วถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ผมเนี่ยจะจำได้นะผมเคยมาถ่ายทำวิดีโอไว้ยาวเกือบ10นาทีนะฮะแล้วก็จะสอนพวกคำศัพท์เกี่ยวกับนั่นแหละฮะการเกษตรอะไรนะชานเมืองชนบทอะไรอย่างเงี้ยในเมืองพูดว่ายังไงอะไรเงี้ยนะฮะพวกต้นอ้อยต้นยูคาลิปตัสมันสำปะหลังภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยนะคือคอนเทนต์ที่ผมเคยทำเอาไว้มาครั้งนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจทำหรอกแต่ว่าคือตั้งใจจะมาที่นี่แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเพราะไม่รู้จะสอนอะไรมันคำศัพท์ก็เดิมๆไงเพราะเป็นที่เดิมใช่ไหมแต่พอเนี่ยเห็นที่ดินข้างหลังมันโล่งๆเห็นไหมฮะมันได้ถูกไถโดยรถไถแหละนะที่ดินมันก็เลยดูสภาพเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยผมก็เลยอาจจะได้ให้คำศัพท์อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างคำว่ารถที่ไถเกลี่ยดินเนี่ยมันก็คือรถไถเขาเรียกว่าแทรกเตอร์ถูกไหมฮะแทรกเตอร์เรารู้จักอยู่แล้วคนไทยเรียกออกเสียงแทรกเตอร์มันมีคำคือบูลโดเซอร์มันคือรถที่มันแบบว่ารถเกลี่ยดินเนี่ยที่ไถดินแล้วก็แบบว่าข้างหน้าจะมีคล้ายๆเป็นอะไรนะที่ใช้ในการแบบว่าเกลี่ยดินให้มันเรียบๆนะฮะผมก็ที่ตักดินข้างหน้าประมาณนั้นนะบูลโดเซอร์อันนี้คำศัพท์แล้วก็คำว่าไถอ่ะจริงๆมันมีคำนึงคำว่าคันไถคือ plow ถ้าใช้เป็นคำกริยาคือ plow ได้ the land has been plowed นะ by the tractor นะที่ดินได้ถูกไถโดยรถไถไปแล้ว the land has been plowed by the tractor นะฮะก็โอเคก็ดีเหมือนกันก็ดีกว่าไม่ได้พูดเลยนะคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะเมื่อปี2ปีก่อนเนี่ยผมจะมาที่นี่บ่อยๆI used to come here more often than I have lately done นะคือในปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะก็นานๆทีคำว่านานๆทีก็อาจจะใช้คำ infrequent ก็คือไม่บ่อยอ่ะ infrequent ไกลคำนึงคือ once in a while ถ้าเป็น once in a while เนี่ยจะวางไว้ท้ายประโยค I come here once in a while อย่างงี้ I come here once in a while but I used to come here more frequentlyผมเคยมาที่นี่บ่อยกว่านี้ I used to come here more frequently ถ้าเป็นประโยคแบบบอกเล่าอีกทีนึงผมก็บอกว่าผมมาที่นี่บ่อยๆ I frequently come here หรือถ้าทำเป็นคำถ้าเป็นรูปไปตรงข้ามก็ I infrequently come here ผมไม่ได้มาที่นี่บ่อยก็ได้ infrequently come here นะฮะก็เล็กๆน้อยๆเนาะดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับก็จริงๆผมมันมีอะไรผม I bring some food for myself and have a little picnic I'm gonna have a picnic here เดี๋ยวผมจะมานั่งปิกนิกอยู่คนเดียวตรงนี้แหละฮะก็สบายๆฮะชีวิตคนอยู่คนเดียวอย่างผมนะ living alone like me นะก็ทำอะไรไปเรื่อยนะอยากทำอะไรก็ทำจริงๆเนี่ยผมอยากมาที่นี่นานแล้วแหละแต่ว่ามันมีจังหวะโอกาสดีๆสักทีมันนี่มาแบบพอดีว่างงาน I'm free from my work นะก็เลยว่าไหนๆก็ไหนแล้วทำคอนเทนต์ซะหน่อยนะมาที่นี่ก็อาจจะได้อะไรบ้างนะฮะผมพอมีเวลาไง I still have time เพราะตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ5โมงเย็นนะไม่น่าจะเกินนะ5โมงครึ่งเลยนะฮะท้องฟ้ายังไม่มืดนะฮะ The sky is still นะ a little there's some more light นะยังมีแสง sunlight นะฮะเดี๋ยวนึกอะไรออกคงพูดไปเรื่อยนะแต่จริงๆไม่อยากให้คอนเทนต์มันยาวนานเลยมากคราวก่อนมา10นาทีเลยนะผมก็มองดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะฮะก็เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วกันเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็จะแบบรีแลกซ์ตัวเองแล้วนะนั่งทอดอารมณ์มองวิวไปเรื่อยแล้วก็นะผมนึกเลยที่อย่างผมเคยพูดผิดอยู่ในคอนเทนต์หนึ่งว่าผมชมวิวคือคำว่า admire the view แต่ผมดันพูดว่า adore the view เฉยเลยนะต้องขออภัยนะที่นี่เพิ่งนึกออกเลยนะก็ไปแก้เอาทีหลังแล้วกันผมยังไม่ได้เอาคอนเทนต์นี้ลงนะแต่ว่าก็เคยเปิดดู adore the view รักวิวนะรักมากเลยนะจริงๆก็เป็นคนรักวิวธรรมชาตินะ I love natural views นะก็ประมาณนั้นก็คำว่าชมวิวเคยสอนไปแล้วนะฮะก็มี enjoy the view อะไรนะ admire the view แล้ว take in the view นะ3ตัวนี้แต่ adore the view ไม่น่าจะมีนะก็คงต้องไปแก้เอาเงียบสงบดีมากเลยฮะนะเงียบสงบดีมากก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวคงจะพอแค่นี้แหละนะเพราะสิ่งที่จะทำจากนี้ไปก็คือมันเป็น personal นะ event ละมันเป็นแบบเหตุการณ์จะทำอะไรแบบส่วนตัวแล้วผมก็มีอาหารมาเล็กน้อยนะเครื่องดื่มเล็กน้อยก็เดี๋ยวก็จะ enjoy myself
having some food and drinks นะโอเคก็ดีใจที่ได้มาที่นี่ครั้งนะ I'm glad to be here again นะเป็นที่ที่ผมชอบมาอยู่แล้วผมเคยบอกไปแล้ว I told you that I prefer coming here นะ prefer เลยก็ชอบมาที่นี่ถ้าให้เลือกได้ก็จะชอบมาที่นี่มากกว่าที่อื่นนะเงียบสงบแล้วก็เป็นอะไรที่สบายๆแต่ว่าติดนิดเดียวคือว่ามาช้าไปหน่อยถ้าอากาศก่อนหน้านี้ทั้ง3สักอาทิตย์ที่แล้วนะ if it came here last week the weather would be better นะอากาศน่าจะดีกว่านี้เพราะตอนมันหนาวไงตอนนี้คืออากาศเริ่มร้อนแล้วฮะนี่ช่วงรอยต่อระหว่างฤดูกาลแล้วนะ now is just the change of the season นะ the weather is getting warmer ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะฮะก็ไม่ค่อยเย็นสบายแล้วผมเป็นคนชอบอากาศหนาวไง I love cold season I love cold weather okay ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะฮะTime flies เวลาผ่านไปเร็วครับ Everything goes on ทุกอย่างต้องผ่านไปโอเคงั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าผมก็จะ enjoy myself แล้วนะฮะโอเค have a good day everybody